เพราะอาหารทุกจานมีภาษาของรสชาติที่ซ่อนอยู่ผัดไทยที่มันจะเป็นอะไรที่ฝรั่งชอบเนาะแล้วมันก็อร่อยแล้วมันก็ง่ายๆดีมันก็เป็นอะไรที่มีเสน่ห์มากๆเลยนะเพราะว่ารสชาติมันอะแบบกินแล้วมันครบอะผัดไทยอร่อยมาก Of course I think it's the sauce which makes the pad thai really special มันเป็นจุดศูนย์รวมวัฒนธรรมของอาหารนะ Traditional of Food อาหารที่รวบรวมวัตถุดิบจากหลายๆที่ในประเทศไทยมันคือความภาคภูมิใจของคนไทยและผมก็ดีใจนะภูมิใจเราเห็นคนซึ่งไม่ใช่คนไทยอ่ะทำไมเข้ามาสนใจอาหารการกินแบบคนไทยผัดไทยแซ่บ แล้วอะไรคือเสน่ห์ของผัดไทยที่ครองใจคนทั่วโลกมาถอดรหัสลับผัดไทยกับ Amazing อาหารถิ่นไทยแลนด์กันค่ะผัดไทยมันเป็นจุดศูนย์รวมวัฒนธรรมของอาหารนะ Traditional of Food อาหารที่รวบรวมวัตถุดิบจากหลายๆที่ในประเทศไทยกุ้งแห้งมาจากภาคใต้ใช่ไหมเส้นจันทร์มาจากภาคกลางไอ้นู่นไข่นู่นนี่นั่นทุกอย่างมันรวมกันไปหมดจนเป็นอาหารจานนี้ถ้าพูดถึงผัดไทยมันก็เป็นอะไรที่มีเสน่ห์มากๆเลยนะเพราะว่ารสชาติมันอะแบบกินแล้วมันครบอะเปรี้ยวหวานแล้วมีไข่ด้วยมีถั่วงอกมีผักกุ้ยช่ายอะแล้วก็มีหัวปีอะไรเงี้ยมันดูแบบในหนึ่งคำมันตัดเลี่ยนกันได้แบบดีเลยอะครบเลยอะตอนที่หม่าเริ่มทำผัดไทยตั้งแต่อยู่อายุประมาณ14เลิกเรียนกลับมาก็มาช่วยที่ร้านนี่แหละแม่ทำอะไรเราก็ดูพยายามดูว่าเขาทำยังไงแล้วก็ทำตามเตรียมของหั่นของทำน้ำมะขามก็เลยทำมาตลอดแล้วก็แล้วก็ชอบทำอาหารไปเลยแล้วก็ทำมาจนถึงตอนนี้ปีนี้ก็ปีที่16แล้วครับ16ปีแล้วทำเฉพาะผัดไทยอย่างเดียว16ปีแล้วเริ่มแรกเลยผมก็ทำเป็นรถเข็นแล้วก็ขายครับแล้วขายวันแรกผมลงทุน 5,000 ผมขายได้ 5,500 น้ำตาไหลครับกำไร500โอ้โหพี่ท้อนะแต่วันนี้จะให้ผมกลับไปทำงานโรงแรมจ้างผมก็ไม่ไปแล้วตอนนี้รู้สึกภูมิใจครับภูมิใจที่เข็นรถขายในวันนั้นจนมีวันนี้บ้านทุ่งอ่างทองที่ถ่ายทอดรสชาติและวิถีชีวิตไทยให้กับเบนเชฟชาวเยอรมันที่หลงไหลในอาหารไทยจนเขียนหนังสือ Bangkok Original Street Food บอกเล่าเสน่ห์อาหารไทยสู่โลกเป็นภาษาเยอรมันจากการบินไปกลับเรียนรู้การทำอาหารไทยจากแม่จอยอยู่หลายปีเพราะสำหรับแม่จอยความอร่อยไม่ได้อยู่ที่สูตรแต่อยู่ที่ความเข้าใจในวัตถุดิบและหัวใจของคนทำอาหารที่สั่งสมประสบการณ์มาทั้งชีวิต Joy is one of my highlight, my friend, my Thai mother, and I love to come twice, 3 times a year. There's something Thai food makes me happy because makes me smile, and because for me as a chef also in Germany this is very important to see where the food grows up. And I met her, my Joy, and she was so kind and she was so happy that I'm so interested in the culture and in the food. It was just a match. คือแม่ก็เพลินโชคดีว่าแม่ของตัวเองทำของหวานทำกับข้าวอะไรเก่งเป็นเราก็ได้ตรงนั้นมามันก็ได้สืบทอดให้ลูกให้หลานไป
เบนนี่มันเริ่มมาจากก้อยพามาก้อยเขามาทำบ้านทุ่งอ่างทองอะนะเบนเขาเป็นคนอะไรคนล่าเริงง่ายๆคนไม่เรื่องมากแล้วเขาเป็นเด็กคนหนึ่งเขาก็น่ารักดีเขาอยากเรียนนู่นเรียนนี่เขาบอกมาเรียนตัวนี้เอาเลยเต็มที่ฉัน เพราะฉันก็ถนัดอยู่แล้วเธอมาเหอะเธอเหมือนลูกเหมือนหลานมาหาจบ She welcomes Farang. So you speak English, but Majoi speak Thai. How do you guys communicate together? By vibrations. We communicate by vibrations with Food language? like food language, like eye contact, and of course, so we have an assistant to translate, and also I'm learning Thai right now, Thai language. Can you show me? Can you show us? Pad Thai Sep. ผัดไทยแซ่บ ผัดไทยที่มันจะเป็นอะไรที่ฝรั่งชอบเนาะแล้วมันก็อร่อยแล้วมันก็ง่ายๆดีแม่ก็ไม่นึกว่าเบนเขาจะติดใจขนาดนั้นไงแล้วเขาทำจริงทำจังแล้วก็มีโรงเรียนสอนที่นู่นเลยอ่ะเขาเก่งนะแม่ว่าเขาเก่ง Majoi is cooking so good and so tasty that I've been really nervous, but we had a lot of fun, Sanuk Mak Mak, so that goes easy. I'm happy. Majoi, it's your recipe. คือการเลือกเส้นนี้มันเป็นหัวใจของอาหารประเภทเส้นเลยนะ คือบางทีรสชาติมันเป็นแค่ 30-40% ก็เท่านั้นเอง แต่เส้นนี่มันเป็น texture เวลาเราผัดออกมาทำยังไงให้เส้นมันได้ความเหนียวนุ่มและไม่มัน เราก็ต้องเลือกในส่วนของเส้นที่จะตอบโจทย์ของเรา ไม่ใช่ตอบโจทย์ลูกค้านะตอบโจทย์เราที่จะทำให้เราสามารถทำเส้นแบบนั้นให้ลูกค้าทานได้ เพราะฉะนั้นผมเลือกในส่วนของเส้นจันทร์แต่ลองมาหลายเส้นละถ้ามันไม่โอเคผมทิ้งเลยผมเลือกมาจนแบบมันสุดละ16 ปีเนี่ยผมหาดีที่สุดได้เท่านี้ละคือเอาจริงๆเลยนะเมื่อก่อนผมก็ไม่รู้จักหรอกเส้นจันทร์เนี่ยเส้นที่เป็นเส้นสดเนี่ยเมื่อก่อนผมก็ใช้เส้นก๋วยเตี๋ยวผัดเหมือนกันเส้นที่เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กอ่ะมันต้องลวกอ่ะเพราะมันเป็นเส้นที่อบแห้งส่วนเส้นจันทร์มันเป็นเส้นที่ผึ่งให้แห้งวิธีการทำที่ทำให้มันสุกอ่ะมันก็เลยยากกว่ากันเยอะนิดนึง เส้นก็สำคัญเพราะว่าถ้าเส้นมันเละมันก็ทำให้ผัดไทยไม่อร่อยมันไม่มาตรฐานอ่ะมันเละเกินไปพอผัดแล้วมันก็เป็นก้อนผัดไทยถ้าเกิดเส้นไม่ดีก็จบเลยต้องพยายามหาเส้นที่มันดีที่สุดก็หาเส้นอยู่หลายยี่ห้อเหมือนกันลองผิดลองถูกเองจนกว่ามันจะเจออันที่มันผัดละง่ายแล้วก็เลือกอันนั้นแหละของเราเป็นเส้นผัดไทยโดยตรงมันมีเส้นผัดไทยโดยตรงไม่ใช่เส้นจันทร์เขามีขายโดยตรงมันจะเส้นใหญ่เส้นหนากว่าก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กทั่วๆไปนึกออกปะเรากินก๋วยเตี๋ยวมันก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กธรรมดามันจะไม่แบบนี้มันจะเละจะเปื่อยเร็วนึกออกปะ When you first try to cook pad Thai in Germany, what noodle did you use and does it work? Do you use a Germany noodle? No, I didn't use German noodles because they are made from wheat and not from rice. I know you can use wheat noodles for pad Thai, but I don't like. Senjan is the best, right? It's the best, yeah. So the Germany noodle, did you have ever tried that with the Germany noodle? In Germany, I'm from the south, and we have some small noodles made with egg and flour. It's called Spätzle, and indeed I made like pad Thai with German noodles, and my customers in my restaurant, in my cooking school, they love it. And this is one of my special food to mix German food with Thai food.
Of course, you taste. The charm of Pad Thai, I think it's the sauce, which is salty, sour, and sweet, and you can drizzle a little bit of chili. That makes it like tasty for everybody, because you have the choice how many chili or how many sourness you add. อย่างแรกเลยคือวัตถุดิบที่ดีนะเมื่อก่อนผมใช้วัตถุดิบอะไรก็ได้แล้วทำอาหารออกมาดี มันก็ยังควบคุมยากอยู่ แต่วันนี้ผมใช้วัตถุดิบที่ดีและทำอาหารที่ดี มันควบคุมง่ายครับเวลาเราใช้วัตถุดิบที่มันลงตัวแล้ว หัวใจของผัดไทยน่าจะเป็นน้ำมะขามปะถ้าใส่อย่างอื่นรสชาติมันก็ไม่ใช่อย่างนี้อะซอสที่ทำก็เป็นสูตรที่แม่ทำมาตั้งแต่แรกเลยก็ไม่เคยเปลี่ยนอะไรเลยก็ทำเหมือนเดิมทำตามเขายังไม่เคยเปลี่ยนอะไร เราใช้มะขามเปียกแต่ละวันแต่ละรอบมันไม่เหมือนกันมันมีเปรี้ยวน้อยเปรี้ยวมากเราก็พยายามชิมแต่ว่านี่ก็หามะขามเปียกที่มันแบบสำเร็จรูปที่มันเป็นมะขามเปียก 100% เพราะมันจะได้รสชาติแบบเหมือนเดิมตลอดเบสหลักของที่ร้านเนี่ยเราจะเคี่ยวตีเริ่มจากมะขามกันเลยทุกอย่างเลยเริ่มจากมะขามแล้วความบาลานซ์ระหว่างมะขามน้ำตาลและก็ความเค็มของธรรมชาติที่ร้านเราจะไม่ใช้น้ำปลาแล้วก็เราใช้เกลือครับใช้เกลือธรรมชาติในการปรุงนะครับปรุงรสเพื่อให้มันอยู่ในระดับที่มาตรฐานของเรา ซึ่งเอาจริงๆเลยในแต่ละฤดูรสชาติเราจะไม่เหมือนกันเลยเพราะว่ามันตามเบสของเราคือมะขามในช่วงฤดูร้อนเนี่ยอร่อยที่สุดปรุงยังไงก็อร่อยมันจะกลมกล่อมมันจะมีความหวานมะขามจะมีความเปรี้ยวและหวานในตัวมันจะนัวเลยครับแค่ใส่เกลือกับน้ำตาลเข้าไปนิดเดียวก็อร่อยแล้วส่วนฤดูฝนมันก็จะจางๆหน่อยส่วนฤดูหนาวก็จะเปรี้ยวหน่อยถ้ามะขามในช่วงหน้าร้อนเรายังเหลืออยู่มันก็ยังโอเคไงแต่เวลามะขามมันมาแต่ละที่มันไม่เหมือนกันจริงๆครับพอเวลาเราใช้กับมาปุ๊บการที่เราใส่เท่าเดิมมันไม่พอแล้วบางทีใส่เท่าเดิมอาจจะเยอะเกินไปด้วยมันก็เลยกลายเป็นว่าพอแกว่งพอเริ่มเปรี้ยวเกินไปหรือเปรี้ยวน้อยเกินไปเราจะต้องเติมของเพื่อทำการแก้รสชาติตรงนั้นพอการแก้รสชาติมันแก้ได้ออกมาโอเคแต่มันไม่ใช่เต็มร้อยมันก็จะได้อยู่ประมาณนั้นประสบการณ์อย่างเดียวชิมครับชิมทำเสร็จชิมเสร็จทิ้งไว้คืนนึงอีกเช้ามาก่อนขายก็ต้องให้ชิมก่อนครับ Of course, I think it's the sauce which makes the Pad Thai really special. She showed me to have fresh tamarind and add some water and squeeze the juice out of the tamarind and adding some fish sauce. Cook it a little bit and put some palm sugar and then cook it to a nice sauce. That's the secret. How do you feel at the first time? I was surprised. I really was surprised because I learned it from cookbooks in a different way. การทำกับข้าวอย่างที่แม่บอกนะมันไม่ตายตัวนะเราก็ได้แต่บอกหลักๆไปมันก็อยู่ที่ตัวเธอนะแม่ก็บอกอย่าให้มันได้เนี่ยให้ได้3 รสเนี่ยแล้วไม่ต้องใส่ผงชูรสมันอร่อยแล้วลูกบอกเขาก็งงทีแรกทำไมแม่ต้องใส่น้ำตาล2 อย่างทำไมไม่ใส่อย่างเดียวก็เลยอธิบายเขาว่ามันไม่ต้องใส่ผงชูรสไงมันจะไปยันกันเองเอามันไปใส่ด้วยกัน2 อันนะมันก็ออกมากลมกล่อมนัวๆพอดีของมันหวานพอดีน่ะน้ำตาลทรายเป็นไงเธอหวานแหลมไอ้ปี๊บก็ไม่ได้หวานแหลมตอนนี้จะออกเค็มนิดๆมันก็จะไปใส่กันเองอ่ะ เดินไปแม่ว่านะเคล็ดลับมันอยู่ตรงนี้นะคนอื่นเขาเคี่ยวก็อาจจะไม่ใช่2 อย่างอย่างแม่มันก็จะต่างไปมันก็จะเปลี่ยนรสไปแล้วก็มีสับหัวหอมปนหน่อยแล้วก็มีเกลือก็ต้องใส่นะไปหน่อยน้ำปลาแม่จะไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่มันจะต้องมีมันจะออกหวานแต่เปรี้ยวนี่เรามาใช้พวกมะเฟืองมะม่วงมะนาวบีบตัวน้ำนี่มันจะเน้นเป็นมะขามเปียกก็ไม่ได้เปรี้ยวจี๊ดอะไรทำนองนั้นแต่ก็คือให้ได้3 รสเปรี้ยวเค็มหวาน3 รสปรุงไว้ถ้าชอบเผ็ดก็ใส่พริกป่นลงไปเลยไม่ชอบก็แยกไว้บางคนกินเผ็ดไม่ได้แต่ถ้าคนกินเผ็ดได้ก็จะใส่พริกป่นเข้าไปในน้ำที่เคี่ยวนั่นเลยพอมันผัดออกมันก็จะมีรสเผ็ดนิดๆพอดีก็อยู่ที่
อยู่ที่คนชอบเนาะอืม From Mad Joy, I really learned the feeling how to combine sweet, sour, salty, and hot all together. So I don't need a book anymore. I just can use the ingredients and mix together and taste, feel, and then decide if something is missing. ปรุงน้ำให้ได้ทำเคี่ยวน้ำมันไว้ให้ได้ก่อน แล้วมันจะง่ายนอกนั้นสบายไม่ต้องไปซีเรียสเลยให้น้ำอร่อยเบนมันเหลือมันเคี่ยวน้ำมะกอกใส่ขวดกลับไปบ้าน So the secret is to cook the sauce before and try if you're happy, and then I think it depends, of course, of the other ingredients. But if you cook the pad thai mindful, that's very important. That you don't like quick. You cook it mindful and with the tasty sauce. ผัดไทยที่ดีเริ่มจากกระทะดีและไฟที่พอเหมาะไฟอ่อนไปเส้นอืดไฟแรงไปเส้นไหม้จานที่ดีอยู่ตรงวินาทีที่พอดีกลิ่นที่ลอยจากกระทะร้อนๆไม่ใช่แค่กลิ่นอาหารแต่คือกลิ่นของฝีมือทุกร้านมีศาสตร์และศิลป์เป็นของตัวเองไม่มีจานไหนเหมือนกันตอนนั้นเรายังเด็กอะไรไม่รู้ว่าการเผากระทะทำให้กระทะไม่ติดคืออะไรเงี้ยมันต้องเผากระทะนะเพราะถ้าไม่เผามันก็ติดไม่ว่าจะเก่งแค่ไหนมันก็ติดแล้วก็นี่แหละเรื่องการผัดเส้นนี่แหละสำคัญมากเพราะเต้าหู้มันก็เป็นรสชาติของมันไชโป๊ก็เป็นรสชาติของมันอยู่แล้วจริงๆมันง่ายแหละมันอยู่ที่การผัดเส้นนี่แหละกับน้ำซอสเนี่ยทำไงให้มันไม่ไหม้เกินไปให้มันอร่อยอะยาก I think the hardest part for pad thai is that you be careful, don't burn the shallots during frying, and that the noodles are not too soft and not sticky. So the texture should be perfect. การที่เราจะบอกว่าใครควรจะใช้ไฟยังไงมันบอกไม่ได้จริงๆเพราะแต่ละคนใช้ไฟไม่เหมือนกันครับมันคือความรู้สึกของคนที่ทำอาหารนะอย่างผมเนี่ยยืนผัดเนี่ยผมผัดให้ตายผัดยังไงก็ไม่ยอมไหม้ไฟก็ไม่ยอมร้อนสักทีแต่ถ้าคนอื่นมาจับกระทะผมบอกทำไมไฟมันร้อนจังเลยผมผัดยังไงมันก็ไม่ยอมไหม้ไม่เชื่อมาลองผัดอะไรดูสักนิดนึงเราจะรู้ว่าเฮ้ยทำไมไฟมันร้อนจังเลยแปลว่าอะไรแปลว่าผมร้อนกว่าไฟนะมาม่าเขาจะสอนว่าให้ผัดให้มันแบบเขาเรียกว่าเทียมอ่ะคนจีนอ่ะผัดจนเทียมอ่ะบางคนอ่ะเอาเส้นลงไปคลุกเฉยๆอ่ะพอเส้นนิ่มเงี้ยเขาก็นึกว่าเสร็จแล้วแต่จริงๆความอร่อยคือมันต้องคั่วไปอีกนิดนึงแล้วมันจะหอมแล้วมันจะทำให้การกินมันได้สัมผัสกับกลิ่นหอมของกระทะอันนี้มันเป็นเทคนิคอ่ะที่เราทำไปเรื่อยเราจะรู้เองบางคนเขาผัดเฉยๆแค่มีสีเขาก็นึกว่ามีรสชาติแล้วแต่จริงๆแล้วมันต้องผัดไปอีกนิดนึงให้มันมีกลิ่นหอมที่เขาเรียกว่าหอมกระทะกลิ่นกระทะเหรอกลิ่นกระทะมันเป็นสำหรับผมนะมันเป็นของแถมจากการใช้ไฟมากกว่ามันเป็นของแถมจากการใช้ไฟที่ถูกวิธีมากกว่าการระบายความร้อนการระบายความชื้นออกจากวัตถุดิบอาหารนะครับบางครั้งคนที่ทำอาหารจานเนี้ยเขาไม่เข้าใจว่าในเส้นเนี่ยมันมีความชื้นแล้วนะมันมีอันนี้นะแล้วใส่ความมันเข้าไปอีกอะไรอีกมันเลยกลายเป็นเส้นอืดเส้นอมน้ำมันเส้นมันเส้นเหนียวเส้นติดกันอย่างถ้าเรากินในหนึ่งคำของผัดไทยอ่ะมันคลุกอยู่ในนั้นให้เสร็จเลยมันคือแบบจบเลยอร่อยเลยเพราะว่ารสชาติของอาหารกินกระทะอะไรเงี้ยมันเป็นสิ่งที่ถ้าเกิดคนเคยกินอ่ะเขาก็จะอยากกินอย่างนั้นเขาก็จะโหยหากลิ่นหอมของกระทะกลิ่น
ความดั้งเดิมอะไรอยากกินเลย คือการเสิร์ฟเนี่ยแม่เขาอยากเสิร์ฟเขาอยากตอนแรกเขาอยากทำแค่ผัดไทยธรรมดา แต่เราอยากเอาไปห่อไข่ เราอยากเอาไปใส่นู่นใส่นี่อะไรเงี้ยก็ต้องปรับกันเยอะ เพราะสมัยก่อนมันไม่มีหรอกผัดไทยใส่หมูหวานผัดไทยใส่อะไรแปลกๆอะไรก็จะมีแต่กุ้งแต่เดี๋ยวนี้มันใส่อะไรก็ได้ผัดไทย ทุกวันนี้ก็มีคนสั่งผัดไทยหมูหวาน แล้วก็มีผัดไทยราดกุ้งคั่วพริกเกลืออะไรเงี้ยมันก็แล้วคือร้านเนี้ยใครจะคีเอทอะไรก็ได้ผัดไทยใส่อะไรก็ได้ เอาจริงๆเลยเราไม่ได้หยุดนิ่งเลยนะ ก็มีการพัฒนาเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆครับ คือเราเฟ้นหาวัตถุดิบที่มันลงตัวกับเรา ทุกวันนี้มันก็ค่อยๆมีอะไรมาทีละอย่างทีละอย่าง วัตถุดิบใหม่ๆเข้ามาผสมแล้วก็จะทำการเปลี่ยนแปลงทิ้งไปไม่ทำเหมือนเดิมบ้างบางอย่างที่เป็นอันแรกเลยก็ยังอยู่นะครับจนมาแบบมาสมบูรณ์แบบอะ Pad Thai, I got taught by Mei Choi many years ago. Yeah, we start with the tofu. So take your time and fry it really golden. And you can add some shallots, just roughly chopped. Sometimes I add also some garlic. Yeah. What is the reason that you bring your friend in Germany and learn with you in Thailand? What's the reason? You want them to know like fresh ingredients, like real Thai? Yeah, I think it's the authentic food. And of course you can have Thai food everywhere in the world and everywhere, of course, in Thailand, in Bangkok. But because I am on the path of the real Thai food, not for tourists. Of course, I'm a tourist, but I don't like tourist food. And my friends, they want to see the real Thai food and also the people behind. Okay, this is Pad Thai. So you can, of course, fresh sprouts on the top, very important. Of course, chili. I'm happy about that they want to learn it, and it's always nice to give. So if you give something you know to other people, they are really interested. It's like a gift for me. So that's my day life, to give my knowledge in Thai food to other people. So this is one of my highlights, but of course I will come to Thailand the rest of my life. รสชาติก็ดีใจนะภูมิใจเราเห็นคนซึ่งไม่ใช่คนไทยอ่ะทำไมเข้ามาสนใจอาหารการกินแบบคนไทยแต่เขาก็มานะเหมือนกันนะเปิดร้านสอนอ่ะเปิดโรงเรียนอ่ะเก่งเขามีมานะยอมรับว่าเขาเก่งดีมากเก่งมาก ขอบคุณครับ I love you Ben I love you, Mei Choi. I love you. Yeah. เมื่อก่อนเนี่ยเวลาฝรั่งเข้าเมืองไทยเขาจะกินอยู่ไม่กี่อย่าง กินต้มยำแกงเขียวหวานอยู่แค่นี้แต่ยังไม่มีอะไรอาหารผัดจะไม่มีเลยผมก็คิดว่าตั้งเป้าไว้ว่าจะทำผัดไทยให้มันทัดเทียมกับต้มยำกุ้งและแกงเขียวหวานครับมาถึงปีนี้ก็พูดได้เต็มปากว่าผัดไทยนี่อันดับหนึ่งละคือฝรั่งส่วนใหญ่ที่มากินผัดไทยร้านผมอะจะเป็นฝรั่งที่เขากินผัดไทยกันทุกวันสิ่งหนึ่งอาหารอย่างเดียวที่ฝรั่งกินได้คือผัดไทยเขาจะกินกันทุกมื้อพี่มา30 วันเขากินวันละจานทุกมื้อ
มาครั้งหนึ่งฝรั่งกินผัดไทยมากกว่าเราทั้งชีวิตอีก เขาทำอาหารไทยจริงเขาทำอาหารไทยจริงครับเขามีเซนส์เนี่ยไอ้นี่มองสเมลอ่ะ Okay, you get more smell. โอเค Okay. I want to eat your ผัดไทยแล้วเชฟ อร่อยดีไหมนะครับ กูโตอีกฟูดนะ เวลาต่างชาติสั่งแล้วเราถามว่าอร่อยไหมเขาบอกอร่อย ก็โอเคละสำเร็จ จบ แค่นั้นเราก็ภูมิใจแล้วเพราะว่ามันเป็นอาหารประจำบ้านเราไปแล้วอะผัดไทยอะใครมาก็มากินผัดไทยอะผัดไทยเป็นมรดกที่หม่าม้าส่งไว้ให้ แล้วเราก็จะทำมันต่อไป ผัดไทยจานนี้ผมไม่ได้คิดเองทั้งหมด มันมาจากประสบการณ์ของคนรุ่นเก่าที่สืบทอดมาถึงผม แล้วผมก็ทำการพัฒนาขึ้นมา มันบอกเล่าเรื่องราวของความเป็นไทย ตั้งแต่ตอนนั้นมาถึงวันนี้ วัตถุดิบที่ดีของแต่ละภาคที่เข้ามาอยู่ในอาหารจานนี้ มันรวบรวมมาจนเป็นอาหารจานนี้ครับ มันคือความจริงใจ มันคือความภาคภูมิใจของคนไทยและผมเชื่อว่าทุกท่านที่เข้ามาสัมผัสอาหารจานนี้ ท่านรู้ถึงความจริงใจที่เราเสนออาหารจานนี้สู่ท่าน จนทำให้เรามีวันนี้ ขอบพระคุณจริงๆครับ ครับ If Pad Thai could hear you right now, what would you like to say? ผัดไทย I love you ผัดไทยฉันรักคุณ